สวัสดีครับทุกคน คลิปเนี้ยผมจะมารีวิวไฟล์68ตัวนี้นะครับ ในกล่องจะมาแค่ตัวคีย์บอร์ดสาย แล้วก็ที่ดึงสวิตช์คีย์แคปที่มาของคลิปเนี้ยคือผมไปเจอเจ้าตัวนี้นะครับในบิลิบิลิจีนตอนกลางเดือนกรกฎาที่ผ่านมาเนี่ยแหละเป็นที่ไฮป์กันมากเลยนะครับเพราะว่าเป็นคีย์บอร์ดแมกเนติกที่ให้ polling rate มาที่ 8,000 เฮิร์ตซ์และยังเคลมว่ามี latency แค่ 0.2 มิลลิเซกก็คือต่ำกว่า Wooting 60 Hz อีกนะครับสามารถปรับ Rapid Trigger ได้ที่ 0.04 มิลและยังใช้ซอฟต์แวร์บนเว็บได้อีก ที่สำคัญคือราคาเปิดตัวมาเริ่มต้นที่ 249 หยวนนะครับ แต่รุ่นถูกสุด 249 เนี่ยคือหาซื้อไม่ได้เลย แม้แต่ในจีนเองเหมือนตัวเนี้ยจะผลิตน้อยและไม่มีวางขายแล้วนะครับ คือขายล็อตแรกทำมาร์เก็ตติ้งไปเฉยๆให้คนรู้จักกัน หลักๆก็คือเขาตั้งใจจะขายตัว 299 กับ 499 หยวนนะครับ รุ่นโปร โดยความต่างทางสเปคจะมีดังนี้ครับ ตัว 249 หยวนจะมีแค่สีดำด้าน ไม่มีไฟ RGB เคสซ้ำจากโพลีคาร์บอเนตครับ ส่วน 299 หยวนก็คือตัวที่ผมรีวิวในคลิปนั่นแหละ จะมีไฟ RGB เพิ่มมา ในราคาเนี้ยจะมีสีขาวเพิ่มมาให้เลือกด้วย แต่เคสสีขาวทำจากพลาสติก ABS ครับ ABS วัสดุจะถูกกว่า PC และเหลืองง่ายกว่า โดยส่วนตัวผมแนะนำให้เลือกเป็น PC สีดำมากกว่านะครับ ทั้ง2รุ่นใช้สวิตช์เป็นแกทลอนไว้ ส่วนรุ่น 499 หยวนจะได้เคสเป็นอลูมิเนียม และเปลี่ยนสวิตช์เป็นแกทลอนเจดแทนนะครับ นอกจากเคสและสวิตช์ก็ไม่มีความต่างอื่นเพิ่มเติมอีกแล้ว ทุกรุ่นปรับ Rapid Trigger ได้เท่ากันหมดที่ 0.04 มิลขยับได้ทีละ 0.02 นะครับ สวิตช์จะต่างกันตามนี้เลย ถ้าสรุปง่ายๆก็คือไว้กับเจดจะใช้แรงเท่ากันครับ แต่ไว้จะมีความทนทานกว่า ส่วนเจดจะเสียงดีกว่า เรื่องความเสถียรจากที่อ่านรีวิวในจีนคือเจดดีกว่านะครับ แต่ว่าแตกต่างกันไม่มาก คือคีย์บอร์ดแมกเนติกเขาวัดกันที่เฟิร์มแวร์และซอฟต์แวร์มากกว่านะครับเป็นส่วนใหญ่ จากที่ลองชั่งดูน้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ 700 กรัม ส่วนไส้ในจะเป็นประมาณนี้เลยครับ ก็ถือว่าตามมาตรฐานคีย์บอร์ดจีนสมัยนี้ มีคีย์แคป PBT มีอลูเพจมาให้ แล้วก็มีแผ่นซิลิโคนนะครับ ไปฟังเสียงกันเลยดีกว่าครับซอฟต์แวร์จะเป็นบนเว็บนะครับ คนที่ซื้อมาใหม่ๆผมแนะนำให้มาอัปเดตเฟิร์มแวร์ก่อนครับที่ Auto Setting ตรงนี้เลย แล้วก็กดอัปเดต now นะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดเฟิร์มแวร์ทิ้งไว้พอมันโหลดเสร็จเนี่ยตามที่มันบอกนะครับ ให้ถอดสายออกจากตัวคีย์บอร์ดก่อน เสร็จแล้วให้กดปุ่ม ESC ค้างไว้นะครับ จากนั้นให้ใส่สายกลับเข้าไป แล้วค่อยกด Start อัปเดตนะครับ เนี่ยครับ จะเห็นว่าตรงชื่อไฟล์ 68 ตรงนี้จะมีคำว่าอัปเกรดเพิ่มขึ้นมา ถ้าเรากด ESC ค้างไว้นะครับ ก็กด Connect แล้วมันก็จะแฟลชให้เองนะครับ ก็รอจนกว่าเฟิร์มแวร์มันจะโหลดเสร็จนะครับ โอเค ทีนี้มันขึ้น Success แล้วพี่มาดูใหม่นะครับ ถ้าเรากด ESC ออก ตอนนี้มันเหลือแค่ไฟล์ 68 เฉยๆแล้วนะครับ โอเค มาที่หน้านี้เลย จะเห็นได้ว่าตอนนี้ไฟบนคีย์บอร์ดทั้งหมดจะเป็นสีแดงนะครับ ถ้าเรากดมาจะเป็นมีสีบ้าง อันนี้มันไม่ใช่ปัญหานะครับ เราควรไปคือตรงนี้มันจะมีว่า axial alignment จริงๆมันคือการ calibrate นะครับ แนะนำว่าให้กดเปิดแล้ว start calibration ไปก่อนเลย โอเค ใช่ แล้วเราก็พยายามกดปุ่มอื่นนะครับ
กดจนกว่ามันจะครบโอเคทีนี้เราคาลิเบรตเสร็จเรียบร้อยหลังคาลิเบรตเสร็จแล้วคีย์ของเราเนี่ยจะมีความมั่นคงแล้วก็นิ่งขึ้นนะครับพูดง่ายๆคือมันเสถียรขึ้นนั่นแหละเดี๋ยวผมจะรีเซ็ตค่าโรงงานใหม่ตั้งแต่ต้นนะครับโอเคกลับมาละผมขอปิดไฟก่อนเลยเพราะว่าผมไม่ชอบไฟนะครับที่บอกตอนนี้สามารถตั้งมาโครได้ตามปกติแล้วก็สามารถตั้งได้32ปุ่มนะครับว่าอยากให้ปุ่มไหนเนี่ยมีฟังก์ชันเพิ่มเช่น DKS MT แล้วก็ TTL นะครับสามารถหาดูได้จากคลิปช่องอื่นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคุยุนหรือว่าชาร์ป KB นะครับคือเขาอธิบายพวกนี้ไว้หมดแล้วเป็นฟังก์ชันที่มีใน Wording ทั้งหมดเลยนะครับยกเว้น SnapTab ตัวใหม่โอเคสามารถตั้งปุ่มได้ตามปกตินะครับคือ ESC อ่ะผมจะให้เป็นปุ่มหนอนเป็นภาษาแล้ว Caps Lock อ่ะผมจะตั้งเป็น Escape แทนนะครับ ESC เมื่อกี้คือไหนนี่นี่ครับเพราะผมถนัดเป็นภาษาด้วยปุ่มหนอนนะครับโอเคไปต่อกันที่ Performance ครับpolling rate ปรับเป็น 8K เนาะแล้ว anti shaking อ่ะสมมติว่าก่อนที่เรากดไปอ่ะบางทีอย่างเงี้ยอาการอย่างเงี้ยเวลาคีย์แคปเขาใส่สายสั่นๆเนี่ยมันเรียกว่า wobble นะครับก็ถ้าปรับ low มันก็จะเหมือนกันน้อยแต่ถ้าปรับ high อาจจะกันได้มากกว่าเดิมครับแต่อาจจะส่งผลต่อ performance หน่อยผมเลยเลือกไว้ที่ low ดีกว่าเพราะมันเป็นค่า default breaking contact เนี่ยผมเข้าใจว่าเป็นการไม่ให้ rapid trigger มันนะครับก็เปิดไว้ก็ดีกว่าต่อไปก็เดี๋ยวลองมาเป็น rapid trigger เลยดีกว่าครับโอเคตั้งไว้ที่ 0.04 ทั้งหมดนะครับความพิเศษของคีย์บอร์ดตัวนี้ต่อมาก็คือเราสามารถเลือกคีย์ได้ทั้งหมดนะครับว่าเราใช้สวิตช์อะไรว่าจะเป็นกาทาลอนทไวท์หรือว่าเป็นกาทาลอนเจดนะครับเราก็เลือกเป็นไวท์เลยเพราะรุ่นนี้เป็นรุ่น299หยวนแล้วกดเซฟโอเคผมจะตั้งทุกปุ่มเป็นค่า global อยู่ที่ 2.5 นะครับ actuation point และทีนี้ก็จะมีแค่ 4 ปุ่มนะครับที่ผมอยากให้มันอยู่ที่ 0.1 โอเคก็จะได้ค่าเป็นประมาณนี้นะครับ Rapid Trigger จะอยู่ที่ 0.04 มิลแล้วก็ Actuation Point ที่ WASD จะอยู่ที่ 0.1 มิลนะครับผมว่าเนี่ยน่าจะเป็นค่า setting ที่โอเคที่สุดแล้วครับผมพูดตรงๆจากใจ Immortal เลยนะครับว่ามันเลือกไว้ ATK 68ที่ performance พอๆกับ voting อีกเจ้าตัวเนี้ยมันตอบสนองไวกว่า2ตัวนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะเทสให้ดูจากที่ดูจะเห็นเลยว่า Rapid Trigger ของไฟล์68จะหยุดได้ดีกว่า ATK พอสมควรเลยนะครับผมกดแรงพอๆกันทั้งคู่ แต่ระยะห่างของไฟ 68 จากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งมันกดได้หลายครั้งมากกว่า TK เพราะว่าหยุดได้เยอะกว่านะครับถ้าให้สรุปก็คือคีย์บอร์ดตัวเนี้ยถือว่าคุ้มค่าที่สุดแล้วนะครับในราคา 2-3,000 บาท ในจีนเองก็ยกให้เป็น Best Budget เหมือนกัน จากที่ผมอ่านมาเยอะๆเนี่ยตัวเนี้ยจะดีกว่า ATK Routing นะครับอยู่ในระดับพอๆกันกับ ATK RS7 ตัวใหม่แต่จริงๆคือในจีนมันมี Magnetic Keyboard มากมายอีกหลายตัวนะครับที่นอกจีนไม่รู้จักกัน จากที่ผมหาข้อมูลมาและอิงจากผลเทสต่างๆทางด้าน response time และความเสถียรนะครับผมขอจัดอันดับไว้ตามนี้เลยตัวบนสุดหาซื้อไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็นกรุ๊ปบายแต่ Everguide SU68ตัวรองมาจะเป็นคลิปถัดไปของช่องผมนะครับ EC60คือดีกว่าหรือพอๆกันกับ Voting 80HE นะครับตัวนี้ทางเดฟของ Votingเป็นคนพูดเองเลยในงาน Computex Taipei 2024อันนี้สามารถไปหาอ่านข่าวได้นะครับถ้าใครที่อยากได้เคสอลูมิเนียมเนี่ยที่คุ้มราคาผมแนะนำเป็น M-Shoot 075มันเสถียรที่ 0.05 มิลนะครับ ส่วนถ้าใครงบน้อยและประหยัดจริงๆ ไม่ถึง 2,000เนี่ย ผมแนะนำเป็น AJAS AK820 Max นะครับ แต่ performance น่าจะอ่อนกว่า ATK นิดนึง ผมจะทิ้งลิงก์ Shopee ไว้ใต้คลิปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บาย